สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทา เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน บรรยากาศในกรุงเทพมหานครช่วงปลายเดือนมกราคมแบบนี้ กลิ่นอายของเทศกาลตรุษจีนเริ่มอบเอาไปทั่วทุกหัวระแหงครับ เสียงประทัดที่ดังแว่วมาแต่ไกล สลับกับสีแดงมงคลที่ประดับประดาตามตึกแถวและห้างสรรพสินค้า ชวนให้ผู้คนรู้สึกมีความสุขและเปี่ยมไปด้วยความหวัง แต่ในขณะที่คนไทยเชื้อสายจีนกำลังวุ่นวายกับการจัดเตรียมของไหว้และการวางแผนแจกซองแดงให้กับลูกหลานภายใต้หน้ากากของเทศกาลแห่งความมงคลนี้กลับมีเงาทึมเทาของใครบางคนกำลังแฝงตัวอยู่ในโลกดิจิทัลรอคอยจังหวะที่หัวใจของผู้คนกำลังเปิดรับโชคลาภเพื่อสอดแทรกความพินาศเข้าไปอย่างเลือดเย็นการดาหญิงสาววัยกลางคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเธอกำลังยืนเช็ดเหงื่ออยู่หน้าเขียงไม้ใบใหญ่ในร้านขายเป็ดพะโล้เจ้าดังย่านเยาวราชเสียงมีดสับลงบนเนื้อเป็ดดังฉับๆสลับกับเสียงลูกค้าที่ตะโกนสั่งของไม่ขาดสายมือของเธอสั่นเทาเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้าสะสมแต่ในใจกลับคิดถึงเพียงเรื่องเดียวคือการส่งเงินกลับไปซ่อมบ้านให้พ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัดในช่วงตรุษจีนปีนี้การดาหวังว่ายอดขายที่ถล่มทลายในวันนี้จะทำให้เธอมีเงินเหลือพอที่จะทำตามความฝันนั้นในจังหวะที่เธอกำลังพักดื่มน้ำเพียงเสี้ยวนาทีเสียงเตือนข้อความจากโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ข้างกระติกน้ำก็ดังขึ้นการดาเอื้อมมือที่ยังเปียกชื้นไปหยิบมันขึ้นมาดูหน้าจอแสดงข้อความจากชื่อที่ดูเหมือนหน่วยงานราชการระดับสูงระบุว่าคุณคือผู้โชคดีได้รับอั่งเปาฟรีจากโครงการเสริมดวงปีมังกรมูลค่า888 บาทจำนวนจำกัดเพียง 5,000 สิทธิ์เท่านั้นคลิกเพื่อรับสิทธิ์ด่วนก่อนเวลาจะหมดการดาหยุดชะงักไปครู่หนึ่งหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นด้วยความตื่นเต้นในแววตาของเธอสะท้อนภาพโลโก้หน่วยงานที่เธอมักเห็นข่าวในโทรทัศน์บ่อยครั้งความเหนื่อยล้าที่แบกมาทั้งวันทำให้การยั้งคิดของเธอเริ่มจางลงเธอหันไปหานภาเพื่อนสนิทที่กำลังยุ่งอยู่กับการจัดเรียงของไหว้ข้างๆแล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกึ่งตื่นเต้นกึ่งสงสัยว่านภาลองดูนี่สิมีข้อความส่งมาบอกว่าฉันได้อั่งเปาฟรีด้วยนะโลโก้นี้มันของหน่วยงานรัฐชัดๆเลยนะเขาคงอยากช่วยคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราในช่วงปีใหม่จีนหรือเปล่านภาเงยหน้าขึ้นมามองเพียงครู่เดียวแล้วตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงกังวลว่าการดาอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะช่วงนี้ข่าวโจรมันเยอะแต่การดากลับแย้งขึ้นมาทันทีว่าแต่นี่มันมีชื่อหน่วยงานชัดเจนนะนภาแล้วลิงก์นี้พอกดเข้าไปหน้าตามันก็เหมือนหน้าเว็บรัฐบาลเป๊ะเลยมีรูปท่านผู้บริหารมีตราครุฑครบถ้วนเลยนะมันจะปลอมได้ยังไงกันขนาดชื่อฉันเขาก็รู้เลยนะการดาละสายตาจากเพื่อนกลับมาที่หน้าจออีกครั้งนิ้วหัวแม่มือของเธอสั่นน้อยๆขณะที่จ้องมองปุ่มสีแดงที่เขียนว่ายืนยันรับสิทธิ์ความคิดในหัวของเธอกำลังต่อสู้กันระหว่างความระแวงรอบคอบกับความต้องการเงินส่วนเกินที่จะมาเติมเต็มค่าซ่อมบ้านเธอคิดในใจว่าเงินเพียงกี่ร้อยบาทสำหรับคนอื่นอาจจะน้อยแต่สำหรับเธอมันคือค่ากระเบื้องหลังคาหลายแผ่นเลยทีเดียวโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าความปรารถนาดีต่อครอบครัวที่ใสซื่อกำลังจะเป็นช่องว่างให้ปีศาจในคราบเทคโนโลยีเอื้อมมือเข้ามาบีบคอเธอในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าการดาสูดลมหายใจเข้าลึกๆกลิ่นควันทูบและควันจากหม้อต้มพะโล้ที่ลอยกลุ่นอยู่รอบตัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างคือเรื่องจริงและนี่คือโอกาสมงคลที่สวรรค์ส่งมาให้นิ้วของเธอกดลงบนลิงก์นั้นทันทีหน้าเว็บที่โหลดขึ้นมาดูน่าเชื่อถืออย่างไม่น่าเชื่อโทนสีน้ำเงินขาวสะอาดตามีประกาศเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงเทศกาลตรุษจีนเด่นหราอยู่กลางหน้าจอเธอรีบกรอกชื่อนามสกุลและเลขบัตรประจำตัวประชาชนตามที่ระบบร้องขอด้วยความเร่งรีบเพราะกลัวว่าสิทธิที่มีอยู่จำกัดจะหลุดลอยไปเสียก่อนในขณะที่เธอกำลังก้มหน้าก้มตาทำรายการโทรศัพท์ในมือก็สั่นครืดพร้อมเบอร์แปลกที่โทรเข้ามาการดากดรับสายด้วยความแปลกใจเสียงปลายสายเป็นผู้ชายน้ำเสียงดูสุภาพมั่นคงและมีน้ำเสียงที่ฟังดูเป็นงานเป็นการอย่างยิ่งเขาแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สมศักดิ์จากฝ่ายประสานงานสิทธิประโยชน์ทางดิจิทัลเขาแจ้งกับการดาว่าตรวจพบข้อมูลที่เธอกำลังกรอกในระบบแต่เนื่องจากมีคนเข้าใช้พร้อมกันจำนวนมากระบบอาจจะเกิดการล่าช้าเขาจึงอาสาที่จะช่วยยืนยันสิทธิ์ให้เธอผ่านทางโทรศัพท์เพื่อความรวดเร็วการดารู้สึกประทับใจในความใส่ใจของเจ้าหน้าที่คนนี้มากเธอรีบตอบกลับไปว่าขอบคุณมากเลยค่ะคุณสมศักดิ์พอดีฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่กลัวจะทำผิดแล้วอดได้เงินนะคะปลายสายหัวเราะเบาๆอย่างเป็นกันเองแล้วตอบกลับมาว่าไม่ต้องกังวลครับคุณการดาเราเข้าใจดีว่าช่วงตรุษจีนแบบนี้ทุกคนอยากได้เงินไปทำบุญไปดูแลครอบครัว
เดี๋ยวผมจะส่งรหัสลับไปที่ข้อความของคุณนะครับเป็นรหัสยืนยันตัวตน6ตัวพอได้แล้วรบกวนบอกผมหน่อยนะครับผมจะได้กดอนุมัติเงินเข้าบัญชีให้ทันทีเลยในช่วงวินาทีนั้นการดารู้สึกเหมือนได้รับมิตรภาพท่ามกลางความวุ่นวายนภาที่ยืนอยู่ข้างๆเริ่มหันมามองด้วยความสงสัยอีกครั้งแต่การดาส่งสัญญาณมือบอกว่าไม่ต้องห่วงพร้อมกับเอ่ยกับคนในสายว่ารหัสมาแล้วค่ะเป็นเลข459อะไรสักอย่างเดี๋ยวฉันอ่านให้ฟังนะคะทันทีที่ตัวเลขตัวสุดท้ายหลุดออกจากปากของการดาเสียงของสมศักดิ์ที่เคยนุ่มนวลกลับเปลี่ยนเป็นความเงียบสงัดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับมาสั้นๆว่าเรียบร้อยครับรอรับเงินได้เลยการดาวางสายด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความหวังเธอหันไปอวดนภาว่าเห็นไหมล่ะนภาเจ้าหน้าที่เขาโทรมาบริการถึงที่เลยเขาบอกว่าเงินกำลังจะเข้าบัญชีแล้วแต่ในขณะที่รอยยิ้มยังไม่ทันจางหายไปจากใบหน้าเสียงเตือนแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันธนาคารในมือถือก็เด้งเข้ามาซ้อนๆกันหลายครั้งการดารีบกดเข้าไปดูด้วยใจที่พองโตคิดว่าคงเป็นเงินอั่งเปา888 บาทที่โอนเข้ามาทว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอกลับทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบจนแข็งค้างยอดเงินในบัญชีที่เธอสะสมมาทั้งปีจากการขายเป็ดพะโล้ยอดเงินที่ตั้งใจจะเอาไปซ่อมบ้านให้พ่อแม่กำลังถูกโอนออกไปครั้งแล้วครั้งเล่ายอดเงินหลายหมื่นบาทหายวับไปกับตาในเวลาไม่ถึง30 วินาทีการดายืนนิ่งงันมือที่ถือโทรศัพท์สั่นระริกจนเครื่องแทบหลุดมือลมหายใจของเธอติดขัดเหมือนมีก้อนแข็งๆมาจุกอยู่ที่ลำคอสายตาของเธอพร่ามัวขณะมองดูตัวเลขในบัญชีที่เหลือเพียง0 บาทพร้อมกับข้อความสุดท้ายจากแอปพลิเคชันที่ระบุว่าการโอนเงินสำเร็จโดยที่เธอไม่รู้เลยว่ามหันตภัยที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเสียงแจ้งเตือนเงินออกจากบัญชีครั้งสุดท้ายจบลงพร้อมกับความเงียบงันที่เข้าจู่โจมประสาทสัมผัสของการดาอย่างรุนแรงท่ามกลางเสียงมีดสับเป็ดและเสียงพูดคุยจอกแจ๊กของลูกค้าในย่านเยาวราชที่ยังคงดำเนินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สำหรับการดาแล้วโลกทั้งใบกลับหยุดหมุนไปดื้อๆลมหายใจที่เคยสม่ำเสมอเปลี่ยนเป็นหอบสั้นและติดขัดมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเทาจนนภาต้องรีบเข้ามาประคองไว้เพราะกลัวว่าเพื่อนจะซุดลงไปกองกับพื้นมือที่เปียกชื้นของการดาเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งเธอพยายามจะกดปลดล็อกหน้าจออีกครั้งเพื่อดูให้แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นเมื่อครู่เป็นเพียงความฝันร้ายหรือความผิดพลาดของระบบธนาคารแต่ภาพที่ปรากฏยังคงเป็นเลข0ที่ดูเยือกเย็นและว่างเปล่านภาแย่งโทรศัพท์มาดูแล้วอุทานออกมาด้วยความตกใจยอดเงินเกือบ100,000 บาทหายไปภายในไม่กี่วินาทีได้อย่างไรกันการดาได้แต่ยืนอ้าปากค้างน้ำตาเริ่มคลอหน่วยตาขณะที่เธอนึกถึงที่มาของเงินก้อนนั้นมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีแต่มันคือหยาดเหงื่อแรงงานตลอดทั้งปีมันคือค่าเทอมหลานคือค่าซ่อมหลังคาบ้านที่ผุพังของพ่อแม่ที่รอคอยการกลับไปของเธอในวันไหว้ความรู้สึกผิดและธาตุไฟในใจเริ่มเผาไหม้การดาเริ่มโทษตัวเองในใจว่าทำไมถึงโง่เขลาขนาดนี้ทำไมความโลภเพียงชั่ววูบถึงบังตาจนมองไม่เห็นความผิดปกติที่อยู่ตรงหน้าเธอนึกถึงเสียงของเจ้าหน้าที่สมศักดิ์ที่เพิ่งวางสายไปเสียงที่เคยฟังดูอบอุ่นและไว้วางใจได้ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเสียงของมัจจุราชที่มาพรากทุกอย่างไปจากชีวิตเธอนภาพยายามดึงสติเพื่อนแล้วบอกให้รีบโทรกลับไปหาเบอร์ที่เพิ่งโทรมาแต่เมื่อการดากดโทรออกสิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงเสียงสัญญาณว่างเปล่าสลับกับเสียงตอบรับอัตโนมัติว่าไม่สามารถติดต่อเลขหมายนี้ได้ในขณะนี้ความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆว่าทุกอย่างถูกวางแผนมาอย่างแยบยลลิงก์ที่เธอกดเข้าไปหน้าเว็บที่ดูเหมือนราชการและรหัสลับที่เธอแจ้งไปนั่นคือกุญแจที่เธอหยิบยื่นให้โจรเข้าไปเปิดประตูนิรภัยของตัวเองในขณะที่การดากำลังจะสิ้นหวังและสุดตัวลงนั่งร้องไห้นภาก็เหลือไปเห็นข้อความอีกข้อความหนึ่งที่แดงขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ของการดามันไม่ได้มาจากหน่วยงานรัฐบาลเจ้าเดิมแต่คราวนี้เป็นข้อความจากบุคคลนิรนามที่อ้างว่าเราเห็นว่าคุณถูกมิจฉาชีพดูดเงินไปเราสามารถดึงเงินคืนให้คุณได้ภายใน1 ชั่วโมงโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการเงินด่วนการดาจ้องมองข้อความนั้นด้วยดวงตาที่เบิกกว้างความหวังที่เพิ่งดับวูบไปกลับถูกจุดประกายขึ้นมาใหม่ในใจที่แหลกสลายเธอหันไปมองหน้านภาด้วยแววตาที่สับสนและเต็มไปด้วยคำถามว่าหรือนี่จะเป็นทางรอดสุดท้ายที่เบื้องบนประทานให้เธอในนาทีที่มืดมิดที่สุดสูงขึ้นจนถึงขีดสุด
เมื่อเธอจ้องมองข้อความที่อ้างว่าจะช่วยดึงเงินคืนมาได้นภาพยายามจะห้ามและบอกให้การดาใจเย็นๆพร้อมกับย้ำว่าต้องโทรหาศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินหรือสายด่วน 1441 ก่อนแต่ในวินาทีที่คนเรากำลังจะจมน้ำแม้แต่กิ่งไม้แห้งๆที่ลอยมาก็ดูเหมือนจะเป็นท่อนซุงขนาดใหญ่ที่พอจะช่วยชีวิตได้การดาไม่ฟังคำทัดทานของนภาเธอรีบกดเข้าไปตามลิงก์ในข้อความใหม่ทันทีด้วยความหวังว่าเงินของเธออาจจะยังไม่ถูกโอนออกไปไกลนักเมื่อกดเข้าไปเธอพบกับหน้าต่างสนทนาที่มีรูปโปรไฟล์เป็นเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบหน้าตาดูภูมิฐานและมีตราสัญลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือไม่แพ้ครั้งแรกคนในแชททักทายเธอด้วยชื่อจริงและระบุยอดเงินที่เธอเพิ่งเสียไปอย่างแม่นยำจนการดารู้สึกขนลุกและปักใจเชื่อไปแล้วครึ่งหนึ่งว่าคนกลุ่มนี้คือหน่วยงานลับที่มีอำนาจในการติดตามเงินออนไลน์จริงๆเขาบอกกับเธอว่าคุณการดาครับทางเราตรวจพบเส้นทางเงินของคุณแล้วตอนนี้เงินยังค้างอยู่ในบัญชีพักเงินแต่การจะดึงเงินกลับมาได้คุณต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมในการปลดล็อกระบบมาให้เราก่อนเป็นเงิน 5,000 บาทเพื่อใช้เป็นค่าดำเนินการทางเทคนิคอย่างเร่งด่วนการดาหันไปบอกนภาด้วยเสียงสั่นเครือว่านภาเขาบอกยอดเงินถูกเป๊ะเลยนะเขาคงเป็นคนของรัฐจริงๆที่แอบทำงานเงียบๆหรือเปล่าฉันเหลือเงินสดที่เก็บไว้ในลิ้นชักที่บ้านอีกนิดหน่อยถ้าฉันเอาเงินก้อนนั้นโอนไปให้เขาอาจจะช่วยฉันเอาเงิน100,000กลับคืนมาได้นะนภาดึงแขนการดาไว้แน่นแล้วตะโกนใส่หน้าเพื่อนว่าการดาตั้งสติหน่อยเงิน10,000ยังรักษาไม่ได้จะเอาเงินที่เหลืออยู่ไปถมที่ให้พวกมันอีกเหรอมิจฉาชีพมันไม่ได้มาคนเดียวแต่มันมาเป็นขบวนการมันรู้ว่าตอนนี้เธอกำลังสติหลุดมันเลยส่งอีกคนมาหลอก2 แต้มในคราบของผู้ช่วยชีวิตคำพูดของนภาเริ่มทำให้การดาชะงักแต่ความเย้ายวนของคำว่าได้เงินคืนมันรุนแรงเกินกว่าจะต้านทานไหวในหัวของการดาเห็นภาพหน้าพ่อกับแม่ที่แก่ชราและรอคอยเธออยู่ความกลัวที่จะต้องไปบอกความจริงกับครอบครัวว่าเธอทำเงินหายไปหมดแล้วมันน่ากลัวยิ่งกว่าการเสี่ยงโอนเงิน 5,000 บาทนี้เสียอีกในขณะที่เธอกำลังลังเลและนิ้วกำลังจะกดพิมพ์ตอบตกลงไปนั้นเธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติในรูปโปรไฟล์ของเจ้าหน้าที่คนนั้นมันมีรอยตำหนิเล็กๆในมุมภาพเหมือนการตัดต่อที่ไม่เนียนนักและที่สำคัญคือสำนวนการพิมพ์ที่ดูเร่งเร้าจนน่าสงสัยการด่าเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่คือความจริงที่ถูกซ่อนไว้หรือเป็นเพียงหลุมพรางอีกชั้นที่ซ้อนกันอยู่ในความมืดมิดของเทศกาลตรุษจีนปีนี้กันแน่และถ้าเธอตัดสินใจพลาดอีกครั้งนี้อาจจะไม่มีแม้แต่บ้านให้เธอกลับไปซุกหัวนอนเลยความลังเลสงสัยเริ่มกัดกินหัวใจของการดาพอๆกับความสิ้นหวังมือที่สั่นเทายังคงกำโทรศัพท์ไว้แน่นจนข้อนิ้วซีดขาวข้อความในหน้าต่างสนทนาที่อ้างว่าจะช่วยดึงเงินคืนยังคงเด้งเตือนรัวๆราวกับจงใจไม่ให้เธอมีเวลาได้หยุดหายใจหรือใช้สติไตร่ตรองนภายังคงดึงแขนเพื่อนไว้พลางพร่ำบอกให้การดาไปที่สถานีตำรวจหรืออย่างน้อยก็โทรเบอร์ 1441 ตามที่รัฐบาลประกาศไว้แต่การดากลับรู้สึกว่ากระบวนการเหล่านั้นมันช้าเกินไปสำหรับวินาทีชีวิตที่เงิน100,000ของเธอเพิ่งปลิวหายไปในอากาศในห้องสนทนาลึกลับนั้นฝ่ายที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่งข้อความเสียงสั้นๆมาการดากดฟังด้วยความหวังลมๆแรงๆเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงโทนสุภาพแต่แฝงไปด้วยความเร่งรีบอย่างเห็นได้ชัดเธอบอกว่าคุณการดาคะตอนนี้บัญชีปลายทางกำลังจะทำรายการโอนเงินออกไปต่างประเทศแล้วถ้าคุณไม่รีบโอนค่าธรรมเนียม 5,000 บาทนี้มาเพื่อปลดล็อกระบบติดตามตัวตนเราจะไม่สามารถหยุดยั้งรายการได้ทันเวลาและเงินของคุณจะสูญไปตลอดกาลนะคะเรามีเวลาอีกแค่3 นาทีเท่านั้นค่ะคำว่าตลอดกาลมันดังก้องอยู่ในหัวของการด่าเธอสะบัดแขนออกจากการเกาะกุมของนภาด้วยพละกำลังที่มาจากความตื่นตระหนกแล้วรีบวิ่งตรงไปที่ห้องพักหลังร้านสับเป็ดเธอจำได้ดีว่าในลิ้นชักโต๊ะไม้ตัวเก่ามีเงินสดที่เธอแยกไว้เป็นค่าทำบุญและค่าใช้จ่ายสำรองเผื่อเหตุฉุกเฉินการดาเปิดลิ้นชักออกด้วยมือที่สั่นรัวจนข้าวของกระจายเต็มพื้นเธอหยิบซองสีขาวที่มีธนบัตรสีเทา5 ใบออกมาหัวใจของเธอติ้นรัวเหมือนกลองรบที่กำลังจะแตกนภาวิ่งเข้ามาในห้องพักแล้วร้องตะโกนว่าการดาอย่าทำแบบนั้นเงินนั้นมันคือเงินสุดท้ายที่เธอมีนะถ้าโอนไปแล้วเขาหายไปอีกคนเธอจะเหลืออะไร
แต่การดากลับหันมามองเพื่อนด้วยดวงตาที่แดงก่ำและเต็มไปด้วยความสับสน เธอตะคอกกลับไปด้วยเสียงสั่นเครือว่า แล้วจะให้ฉันทำยังไงนะพา เงินนั่นมันคือทั้งชีวิตของฉันนะ ถ้ามีโอกาสแค่%เดียวที่จะได้คืน ฉันก็ต้องลองนภาไม่เข้าใจหรอกว่าความรู้สึกที่ทำเงินที่หามาทั้งปี หายไปใน10 นาทีมันเป็นยังไง ความเงียบเข้าปกคลุมห้องพักเล็กๆนั้นครู่หนึ่ง มีเพียงเสียงหอบหายใจของหญิงสาว2 คนที่เต็มไปด้วยความร้าวราน การดาหยิบมือถือขึ้นมาเตรียมจะสแกนจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันที่เธอยังเหลือเงินติดบัญชีอยู่อีกบัญชีหนึ่ง ซึ่งเป็นบัญชีที่ใช้หมุนเวียนซื้อของเข้าร้าน แต่ในจังหวะที่ปลายนิ้วกำลังจะกดรหัสยืนยันการโอนเงินครั้งที่2 หน้าต่างสนทนากลับเด้งข้อความใหม่ขึ้นมาที่ทำให้การดาถึงกับตัวแข็งทื่อ ข้อความนั้นไม่ใช่บัญชีธนาคารสำหรับรับเงิน แต่มันคือรูปถ่ายบัตรประชาชนของเธอเองที่เธอเพิ่มส่งให้มิจฉาชีพคนแรกไป พร้อมกับข้อความข่มขู่ว่า ถ้าไม่โอนเงินมาเพิ่ม ข้อมูลทั้งหมดของคุณจะถูกส่งเข้ากลุ่มกู้นอกระบบ แล้วเราจะส่งคนไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเกิดในต่างจังหวัดด้วย ความหวังที่จะได้เงินคืนหายวับไปทันที แทนที่ด้วยความหวาดกลัวต่อสวัสดิภาพของคนในครอบครัวที่อยู่ห่างไกล การดาได้แต่ยืนนิ่งราวกับหุ่นปั้น ลมหายใจเย็นเฉียบจนแทบเป็นน้ำแข็ง การดาไม่มีแรงแม้แต่จะส่งเสียงร้องไห้ เธอซุดตัวลงพิงตู้ไม้เก่าๆ ความคิดในหัวยุ่งเหยิงไปหมด แรงกดดันจากการข่มขู่ในหน้าจอโทรศัพท์ทำให้การดารู้สึกเหมือนอากาศในห้องพักหลังร้าน เริ่มหมดไปทีละน้อย บรรยากาศมงคลของวันตรุษจีนที่ควรจะอบอุ่น กลับกลายเป็นคุกที่มองไม่เห็น รูปบัตรประชาชนของเธอที่ปรากฏเด่นหราในแชทนั้นไม่ได้เป็นแค่ข้อมูลส่วนตัว แต่มันคืออาวุธที่คนร้ายใช้จ่อคอหอยเธอและคนข้างหลังนภาที่เห็นท่าทางผิดปกติของเพื่อนรีบคว้าโทรศัพท์ไปดู เมื่อเห็นข้อความข่มขู่นภาก็หน้าซีดลงทันที แต่เธอก็รวบรวมสติที่ยังเหลืออยู่ พยายามบอกการดาว่า นี่คือกลโกงที่เลวร้ายที่สุด เพราะมันเล่นกับความกังวลที่ยอมส่งข้อมูลทุกอย่างไปเพียงเพราะคำล่อลวงของอั่งเปาออนไลน์เพียงไม่กี่ร้อยบาท ตอนนี้เธอไม่ได้เสียแค่เงินแสน แต่เธอกำลังส่งความเดือดร้อนไปถึงบุพการีที่อยู่ต่างจังหวัดด้วย จรูนพ่อของเธอที่ร่างกายไม่แข็งแรง ถ้าต้องมารู้ข่าวร้ายเรื่องเงิน หรือถูกคนร้ายบุกไปหาถึงบ้าน หัวใจของท่านจะรับไหวได้อย่างไร ความคิดนี้ทำให้การดารู้สึกเหมือนมือที่มองไม่เห็น บีบเค้นหัวใจจนแทบแหลกสลาย ในขณะที่ความมืดดำกำลังเข้าครอบงำจิตใจ เสียงโทรศัพท์ของการดาก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเบอร์บ้านที่ต่างจังหวัด การดาสะดุ้งสุดตัว มือของเธอสั่นจนแทบจะรับสายไม่ได้ เธอรวบรวมความกล้ากดรับสายด้วยเสียงที่เบาหวิวว่า พ่อคะ มีอะไรหรือเปล่า ปลายสายคือจรูนที่พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า การดา เมื่อกี้มีคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่โทรมาที่บ้าน บอกว่าการดาไปทำเรื่องกู้เงินออนไลน์ไว้แล้วค้างชำระ เขาบอกว่าถ้าไม่โอนเงินจ่ายทันทีจะส่งคนมาขนของที่บ้าน พ่อตกใจมากเลยลูก มันเกิดอะไรขึ้น การดาทำอะไรลงไปหรือเปล่า น้ำตาที่กลั้นไว้ไหลพรากออกมาทันทีที่ได้ยินเสียงพ่อ ความจริงที่เธอพยายามซ่อนไว้หลังม่านกำลังถูกเปิดโปงออกมาในรูปแบบที่เจ็บปวดที่สุด การดาได้แต่บอกให้พ่อใจเย็นๆ และอย่าเพิ่งโอนเงินให้ใครเด็ดขาด เธอบอกพ่อว่าเธอจะจัดการเรื่องนี้เอง ทั้งที่ในใจยังมืด8 ด้าน หลังจากวางสาย การดาหันไปหานภาด้วยแววตาที่เปลี่ยนจากความเศร้าโศกเป็นความเด็ดเดี่ยวที่แฝงไปด้วยความแค้น เธอรู้แล้วว่าการยอมตามใจมิจฉาชีพมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงนภาเห็นเพื่อนเริ่มมีสติจึงรีบบอกว่าการดาเราต้องโทรหาเบอร์ 1441 เดี๋ยวนี้ให้เขาประสานงานระงับบัญชีปลายทางและให้ข้อมูลเรื่องการข่มขู่ด้วยเราต้องตัดวงจรพวกมันตรงนี้การดาพยักหน้าช้าๆเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าความกลัวคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของโจรและเธอต้องเลิกกลัวเพื่อปกป้องสิ่งที่เหลืออยู่การดากดโทรออกไปยังเบอร์สายด่วนเจ้าหน้าที่ ROC ทันทีในขณะที่เธอกำลังรอสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นลูกค้าผู้สูงอายุคนหนึ่งที่หน้าร้านกำลังยืนถือโทรศัพท์มือถือและบ่นพึมพำเรื่องอั่งเปาฟรีที่ส่งมาทางข้อความการดาใจหายวาบออกไปเธอรีบพุ่งตัวออกไปหาลูกค้าคนนั้นพร้อมกับตะโกนสุดเสียงว่าคุณป้าคะอย่ากดนะคะนั่นมันเป็นกับดักแ
แต่เสียงของการดาอาจจะมาช้าไปเพียงเสี้ยววินาที เพราะนิ้วของหญิงชรากำลังจะสัมผัสหน้าจอในตำแหน่งที่การดาเคยทำพลาดมาแล้ว เสียงตะโกนของการดาดังแหวกอากาศท่ามกลางเสียงจอแจของย่านเยาวราช จนลูกค้าหลายคนที่ยืนรอเป็ดพะโล้อยู่หน้าร้านถึงกับสะดุ้งโหยงป้าจูลูกค้าขาประจำที่กำลังจะกดนิ้วลงบนหน้าจอโทรศัพท์หยุดชะงักไปในทันทีด้วยความตกใจใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งวัยเงยขึ้นมองการดาด้วยความฉงนสงสัยในขณะที่การดาพุ่งตัวเข้าไปคว้าข้อมือของป้าจูไว้ได้อย่างหวุดหวิดลมหายใจของเธอหอบถี่เหงื่อเม็ดเป้งไหลซึมตามไรผมจนเข้าตาแต่เธอกลับไม่สนใจความแสบร้อนนั้นเลยแม้แต่น้อยการดาละล่ำละลักบอกป้าจูด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าป้าคะอย่ากดเด็ดขาดเลยนะลิงก์อั่งเปานั่นน่ะมันคือของปลอมค่ะฉันเพิ่งโดนไปเมื่อกี้เองเงินในบัญชีหายเกลี้ยงเลยค่ะป้าจูกระพริบตาปริบๆมองโทรศัพท์ในมือสลับกับมองหน้าการดาที่ตอนนี้ดูซีดเซียวเหมือนคนเพิ่งผ่านเหตุการณ์คอขาดบาดตายมาป้าจูพึมพำออกมาว่าจริงเหรอหนูการดาป้าเห็นมันมีตราครุฑมีรูปท่านรัฐมนตรีด้วยนะเขาบอกว่าแจกเป็นของขวัญวันปีใหม่จีนให้คนแก่ป้ากะว่าจะเอาเงินไปซื้อขนมให้หลานเสียหน่อยการดารู้สึกใจหายวาบเมื่อเห็นว่ามิจฉาชีพพวกนี้จงใจเล่นกับความเมตตาและความหวังของคนทุกกลุ่มไม่เว้นแม้แต่ผู้สูงอายุที่อาจจะตามเทคโนโลยีไม่ทันในจังหวะเดียวกันนั่นเองเสียงโทรศัพท์ในมืออีกข้างของการดาก็มีเสียงตอบรับดังขึ้นเป็นเสียงของผู้ชายที่ฟังดูสุขุมและมีความเป็นมืออาชีพอย่างยิ่งเขาแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปรีชาจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรืออสส1441การดารีบยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูทันทีร่างกายของเธอสั่นสะท้านเมื่อต้องเริ่มต้นเล่าความผิดพลาดของตัวเองให้เจ้าหน้าที่ฟังเจ้าหน้าที่ปรีชาฟังอย่างตั้งใจและซักถามรายละเอียดเกี่ยวกับเลขบัญชีที่เงินถูกโอนออกไปและบัญชีปลายทางที่การดาแอบจำได้รางๆจากหน้าจอแจ้งเตือนการดาพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายเล่าเรื่องลิงก์อั่งเปาทิพย์และการถูกข่มขู่ด้วยข้อมูลส่วนตัวให้เจ้าหน้าที่ฟังอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่ปรีชาบอกกับการดาด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้ความมั่นใจว่าตอนนี้ทางศูนย์กำลังประสานงานกับธนาคารเพื่อระงับบัญชีปลายทางให้เร็วที่สุดครับคุณการดาบัญชีพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นบัญชีม้าที่ถูกจ้างมาเปิดเพื่อฟอกเงินโดยเฉพาะเราต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะพวกมันจะรีบโอนเงินต่อกันไปเป็นทอดๆจนถึงบัญชีนอกประเทศในขณะที่การดากำลังมีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยจากการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เธอก็สังเกตเห็นว่าบนหน้าจอโทรศัพท์ของป้าจูที่เธอยังจับมืออยู่นั้นมีข้อความใหม่เด้งขึ้นมาเหมือนกันเป๊ะกับที่เธอเคยได้รับข้อความนั้นระบุชื่อการดาในฐานะผู้แนะนำและบอกว่าถ้าป้าจูไม่รีบกดรับสิทธิการดาจะต้องรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดแทนการดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบตัวเข้าหาเธอมิจฉาชีพพวกนี้มันไม่ได้แค่ต้องการเงินแต่มันกำลังใช้ความสัมพันธ์และชื่อเสียงของเธอไปหลอกลวงคนอื่นต่อราวกับไวรัสร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้นความกลัวว่าป้าจูจะมองเธอเป็นคนหลอกลวงทำให้เธอเกือบจะหลุดปากร้องไห้ออกมาอีกครั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปกลับทำให้เธอต้องเย็นวาบไปทั้งแผ่นหลังเมื่อมีรถเก๋งสีดำสนิทคันหนึ่งขับมาจอดนิ่งสนิทอยู่ฝั่งตรงข้างร้านและกระจกหน้าต่างที่ติดฟิล์มดำมืดค่อยๆเลื่อนลงมาเพียงเล็กน้อยพอเห็นกระบอกเลนส์กล้องที่กำลังหันมาทางร้านของเธอการดายืนนิ่งค้างเหมือนถูกสาปสายตายังคงจดจ้องไปที่รถเก๋งสีดำฝั่งตรงข้ามที่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยอันคึกคักของเยาวราชเลยแม้แต่นิดเดียวนภาที่สังเกตเห็นความผิดปกติรีบเดินเข้ามาประชิดตัวเพื่อนแล้วกระซิบถามว่ามีอะไรการดาทำไมทำหน้าเหมือนเห็นผีแบบนั้นการดาพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่นขณะตอบเพื่อนว่านภาดูรถคันนั้นสิเหมือนมีคนกำลังแอบถ่ายรูปพวกเราอยู่เลยหรือว่าที่พวกมันขู่ว่าจะส่งคนมามันเป็นเรื่องจริงนภามองตามไปแต่รถคันนั้นกลับรีบเร่งเครื่องออกไปทันทีทิ้งไว้เพียงควันสีขาวเจือจางและความหวาดระแวงที่เกาะกินใจการดาจนแทบเสียสติเจ้าหน้าที่ปรีชาที่ยังอยู่ในสายรับรู้ถึงความตื่นตระหนกจึงรีบเอ่ยเตือนการดาว่าคุณการดาครับฟังผมนะตอนนี้พวกมิจฉาชีพมันพยายามใช้จิตวิทยาความกลัวเข้าข่มขู่เพื่อให้คุณทำตามที่มันต้องการ
ข้อมูลที่คุณส่งให้มันไป ทั้งรูปถ่ายและเลขบัตรประชาชน มันสามารถเอาไปค้นหาที่อยู่ และข้อมูลคนรอบข้างได้ แต่มันมักจะไม่กล้าปรากฏตัวจริงๆในที่สาธารณะหรอกครับ สิ่งที่มันทำคือการสร้างภาพลวงตาให้คุณรู้สึกว่าถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้คุณยอมโอนเงินที่เหลือไปให้มันคำพูดของเจ้าหน้าที่ช่วยดึงสติของการดาได้บ้าง แต่ความกังวลเรื่องพ่อที่ต่างจังหวัดยังคงไม่จางหายไป การดาตัดสินใจเล่าเรื่องที่พ่อถูกโทรขู่ให้เจ้าหน้าที่ฟัง เจ้าหน้าที่ปรีชาจึงแนะนำให้เธอรีบติดต่อกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เพื่อให้ช่วยเป็นหูเป็นตา และย้ำว่าห้ามโอนเงินเพิ่มเด็ดขาด ไม่ว่าจะถูกขู่ด้วยเรื่องอะไรก็ตาม เพราะนั่นคือหลุมพรางที่จะทำให้สูญเสียมากยิ่งขึ้น การดาพยักหน้ากับตัวเอง แม้เจ้าหน้าที่จะมองไม่เห็น ความจริงที่อยู่หลังม่านดิจิตอลนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวกว่าที่เธอเคยจินตนาการไว้มากนัก ในขณะที่นภากำลังช่วยป้าจูลบข้อความอันตรายทิ้งและอธิบายเรื่องภัยออนไลน์ให้ลูกค้าคนอื่นๆฟัง การดาก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ปรีชาว่าบัญชีปลายทางที่คุณการดาแจ้งมาตอนนี้ทางเราสามารถระงับได้ทันทีในชั้นที่2แล้วครับแต่ยอดเงินส่วนใหญ่ถูกโยกย้ายออกไปก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่นาทีเรากำลังเร่งติดตามเส้นทางเงินในชั้นที่3และ4ต่อซึ่งต้องใช้ความร่วมมือจากธนาคารหลายแห่งคุณการดาต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านเพื่อนำใบแจ้งความมาประกอบการดำเนินคดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับการดารู้สึกเหมือนวิญญาณหลุดลอยเงินส่วนใหญ่หายไปแล้วแต่ความเสียหายที่ลามไปถึงครอบครัวและคนรอบข้างคือสิ่งที่เธอยอมไม่ได้เธอเดินกลับเข้าไปหลังร้านหยิบผ้ากันเปื้อนที่เปื้อนคราบน้ำพะโล้ออกแล้วหยิบเสื้อคลุมมาใส่ด้วยความเด็ดเดี่ยวนภาถามด้วยความตกใจว่าจะไปไหนการดาตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้นกว่าเดิมว่าฉันจะไปโรงพักนภาฉันจะไม่อยู่เฉยๆให้พวกมันมาข่มขู่ฝ่ายเดียวอีกแล้วเงินแสนนั่นมันอาจจะเอากลับมาได้ยากแต่ฉันจะไม่ยอมให้ใครต้องมาเป็นเหยื่อเพราะชื่อของฉันอีกในขณะที่การดากำลังจะเดินออกจากร้านเสียงเตือนข้อความก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มาจากเบอร์แปลกที่ไม่ใช่คนเดิมข้อความนั้นไม่มีลิงก์ไม่มีคำขู่เรื่องเงินแต่เป็นรูปถ่ายมุมสูงที่ถ่ายจากฝั่งตรงข้ามร้านเป็นภาพการดาที่กำลังยืนคุยกับป้าจูเมื่อครู่นี้เองพร้อมข้อความสั้นๆว่าแจ้งตำรวจไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกข้อมูลของเธอยังอยู่กับเราคืนนี้เจอกันที่บ้านนะการดาหยุดชะงักอยู่หน้าประตูร้านความหนาวเหน็บแล่นพล่านที่ทั่วไขสันหลังเธอรู้ดีว่าเกมแมวจับหนูครั้งนี้มันไม่ได้จบลงแค่การระงับบัญชีแต่มันกำลังลุกลามไปสู่ความปลอดภัยในชีวิตจริงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ข้อความสุดท้ายที่เด้งขึ้นมาบนหน้าจอพร้อมรูปถ่ายแอบถ่ายจากฝั่งตรงข้ามร้านทำให้การดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับตัวเธอความหนาวเย็นที่แล่นพล่านไปตามสันหลังไม่ใช่เพราะลมหนาวที่พัดผ่านย่านเยาวราชแต่มันคือความหวาดกลัวในความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินที่เหลืออยู่นภารีบคว้าโทรศัพท์ไปดูแล้วหน้าซีดเผือดไม่ต่างกันเธอรีบดึงมือของการดาแล้วบอกให้รีบปิดหน้าร้านทันทีโดยไม่สนลูกค้าที่ยังยืนรอคอยการดาพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่ริบหรี่ช่วยนภาเลื่อนประตูลูกกรงเหล็กปิดลงเสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนเป็นการปิดตายโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยพยันตรายในความมืดสลัวหลังร้านการดายังคงถือโทรศัพท์ที่ส่งเสียงร้องเตือนจากเจ้าหน้าที่ปรีชาในสายเจ้าหน้าที่ปรีชารีบเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่เร่งด่วนว่าคุณการดาครับฟังผมให้ดีนะตอนนี้คุณต้องรีบออกจากบริเวณนั้นแล้วไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดทันทีอย่ากลับบ้านคนเดียวเด็ดขาดมิจฉาชีพพวกนี้มักจะใช้วิธีส่งคนเดินสายแฝงอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจเพื่อคอยข่มขู่เหยื่อที่เริ่มขัดขืนแต่พวกมันจะไม่กล้าลงมือถ้าคุณอยู่ท่ามกลางเจ้าหน้าที่การดาถามกลับไปด้วยเสียงสั่นเครือว่าแล้วพ่อของฉันล่ะคะคุณปรีชาพวกมันขู่ว่าจะไปที่บ้านพ่อด้วยเจ้าหน้าที่ตอบกลับมาว่าผมประสานงานไปยังตำรวจท้องที่ในจังหวัดของคุณพ่อคุณแล้วครับจะมีสายตรวจแวะเวียนไปที่บ้านท่านทุก1 ชั่วโมงขอให้คุณการดาตั้งสติและทำตามที่ผมบอกก่อนนภาตัดสินใจพาการดาออกทางประตูหลังร้านเพื่อเลี่ยงรถเก๋งสีดำที่อาจจะยังวนเวียนอยู่ทั้งคู่รีบเรียกแท็กซี่เพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจระหว่างทางการดานั่งเงียบกริบในใจของเธอเต็มไปด้วยภาพความทรงจำที่เธอต้องดิ้นรนสู้ชีวิตมาตลอดหลายปีเพื่อเก็บเงินก้อนนี้เงินที่เธอคิดว่าจะเป็นรางวัลชีวิตและความภาคภูมิใจที่ได้ดูแลบุพการีในช่วงตรุษจีนบัดนี้มันกลายเป็นเพียงตัวเลข0 บาทที่แลกมาด้วยความหวาดผวาและความเป็นตายของครอบครัว
เธอเริ่มตั้งคำถามกับความผิดพลาดของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเพียงเพราะความโลภในอั่งเปาไม่กี่ร้อยบาททำไมผลลัพธ์มันถึงเลวร้ายได้ขนาดนี้เมื่อถึงสถานีตำรวจการดาเห็นภาพผู้เสียหายอีกหลายคนที่มารวมตัวกันด้วยใบหน้าเศร้าหมองหลายคนเล่าเรื่องราวที่คล้ายกันคือถูกหลอกด้วยอั่งเปาออนไลน์ในช่วงเทศกาลการดาเริ่มเข้าใจว่าเธอไม่ใช่เหยื่อรายเดียวแต่เป็นส่วนหนึ่งของโศกนาฏกรรมดิจิทัลระดับประเทศที่มิจฉาชีพใช้ความเชื่อและความเป็นสิริมงคลของคนไทยมาเป็นอาวุธในการทำลายชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรรับเรื่องของการดาพร้อมกับจดรายละเอียดเส้นทางการเงินที่เจ้าหน้าที่ปรีชาช่วยประสานไว้ให้ในขณะที่การดากำลังเซ็นเอกสารแจ้งความเสียงแจ้งเตือนจากมือถือดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ข้อความข่มขู่แต่เป็นวิดีโอสั้นๆที่ถูกส่งมาจากเบอร์แปลกเมื่อเธอกดเปิดดูหัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้นเพราะในวิดีโอคือภาพสดๆของบ้านพ่อเธอในต่างจังหวัดโดยมีเสียงชายลึกลับพูดว่าแจ้งตำรวจแล้วเหรอคิดว่าช่วยได้จริงเหรอวิดีโอจบลงพร้อมกับทิ้งปมความหวาดผวาครั้งใหญ่ที่ทำให้การดารู้สึกว่าไม่ว่าเธอจะหนีไปที่ไหนม่านสีเทาของมิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็ยังคงตามมาคลุมชีวิตของเธอไว้ทุกย่างก้าวความหวาดกลัวที่พุ่งทะลุขีดสุดทำให้การดาแทบจะเสียสติในห้องพนักงานสอบสวนแต่ในวินาทีที่เธอกำลังจะพ่ายแพ้ต่อความมืดมิดเสียงของเจ้าหน้าที่ปรีชาก็ดังแทรกเข้ามาในโสตประสาทอีกครั้งเขาบอกการดาว่าวิดีโอนั่นเป็นภาพที่ถูกบันทึกไว้นานแล้วครับคุณการดาดูที่สภาพท้องฟ้าและเงาต้นไม้ในภาพสิครับมันไม่ใช่เวลาปัจจุบันพวกมันใช้ภาพเก่าที่แอบไปถ่ายไว้หรือดึงมาจากภาพแผนที่ออนไลน์มาตัดต่อเพื่อไซโคคุณอย่าหลงกลพวกมันเด็ดขาดการดาพยายามจ้องมองวิดีโออีกครั้งด้วยสายตาที่ละเอียดขึ้นและเธอก็พบว่าจริงอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกในวิดีโอต้นไม้หน้าบ้านพ่อยังไม่ได้ถูกตัดแต่งกิ่งเหมือนที่พ่อเพิ่งทำไปเมื่ออาทิตย์ก่อนความจริงหลังม่านเริ่มถูกเปิดออกทีละนิดด้วยสติที่เริ่มกลับมาบทสรุปของเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวนี้จบลงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานเฉพาะกิจสามารถขยายผลจากการระงับบัญชีที่การดาแจ้งไว้จนนำไปสู่การจับกุมขบวนการบัญชีม้าในพื้นที่และเชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายผู้สั่งการที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนแม้ว่าเงินแสนของการดาอาจจะยังไม่ได้คืนมาในทันทีแต่การที่เธอตัดสินใจไม่โอนเงินเพิ่มและแจ้งความอย่างรวดเร็วทำให้เธอยุติวงจรการข่มขู่ได้สำเร็จพ่อของเธอปลอดภัยดีภายใต้การดูแลของคนในชุมชนและตำรวจท้องที่ความสัมพันธ์ของการดากับนภาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นจากการร่วมทุกข์ร่วมสุขในครั้งนี้และที่สำคัญที่สุดคือการดาได้เรียนรู้บทเรียนที่แพงที่สุดในชีวิตว่าความปลอดภัยในโลกยุคใหม่ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสติและการรู้เท่าทันในแง่ของบทสรุปสะท้อนกรรมมิจฉาชีพที่หากินบนหยาดเหงื่อและความหวังของผู้คนในช่วงเทศกาลมงคลแม้เงินที่ได้ไปจะมหาศาลแต่วันหนึ่งพวกเขาก็ต้องใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อนท่ามกลางความหวาดระแวงไม่ต่างจากเหยื่อที่พวกเขาเคยข่มขู่กรรมที่สร้างขึ้นจากการพรากความสุขไปจากครอบครัวผู้อื่นจะย้อนกลับมาในรูปแบบของการถูกตามล่าและการสูญเสียอิสรภาพในที่สุดส่วนทางรอดสำหรับพวกเราทุกคนในช่วงเทศกาลแบบนี้คือการจำไว้เสมอว่าหน่วยงานรัฐหรือธนาคารจะไม่มีวันส่งลิงก์มาขอข้อมูลส่วนตัวหรือรหัสลับอย่างแน่นอนหากพบข้อความที่ชวนเชื่อให้กดรับอั่งเปาหรือโชคลาภใดๆให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นมิจฉาชีพและการโทรแจ้งสายด่วน1441คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการหยุดยั้งเส้นทางเงินของคนชั่วการดากลับมายืนหน้าร้านขายเป็ดพะโล้ของเธออีกครั้งในวันไหว้แม้ปีนี้ซองแดงที่เธอเตรียมให้พ่อแม่จะไม่มีเงินแสนเหมือนที่เคยตั้งใจแต่เธอก็ยังมีชีวิตและลมหายใจที่กลับไปกอดพวกท่านได้ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีแต่คือความสติที่ปกป้องคนที่เรารักไว้ได้ต่างหากเธอหันไปมองป้าจูและลูกค้าคนอื่นๆพร้อมรอยยิ้มที่สดใสกว่าเดิมคอยย้ำเตือนทุกคนเสมอว่าอย่าหลงเชื่อคำล่อลวงในหน้าจอเพราะความจริงมักจะถูกซ่อนไว้หลังม่านสีเทาที่รอให้เราใช้แสงสว่างแห่งปัญญาเปิดมันออกมาสำหรับวันนี้รายการหลังม่านสีเทาต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติและปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านสวัสดีครับ